ครับผมข้างไหนครับแล้วไปดิไกลๆอ่ะยี่ไปอยู่ใต้ภูอ่ะเบอร์วางไว้ไปบางทีไปบางทีตามไปแล้วตามไปแล้วตามไปแล้วโอ้ยแสบตาอลังการเบื้องหลังกินกินตาหลายเหมือนกันเลยบอลแล้วแหละไปไม่ถ้าไม่มีโยมไม่ต้องไปร้อนอะไรอ่ะค่าติดการ
ยังไม่หมดนะจ๊ะมีอีกชุดหนึ่ง ไม่ใช่กับโบมา มาไม่มีให้มึงซีกูบอกว่าใจเรียนเกือบเนี่ยตากล่องมันก็ยังลงทุนแล้วโอ้ใช่ตากล่องเลย